ณมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ที่กว้างใหญ่ไพศาลยังมีเกาะภูเขาไฟเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่อย่างโดดเดี่ยวห่างจากแผ่นดินใหญ่หลายพันกิโลเมตรนั่นคือเกาะพิทแคนดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักรบนเกาะแห่งนี้มีชุมชนแห่งเดียวชื่อว่าแอดัมส์ทาวน์ซึ่งถือเป็นเมืองหลวงที่มีประชากรน้อยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วยจำนวนผู้อยู่อาศัยในปัจจุบันไม่ถึง50คนพวกเขาส่วนใหญ่คือลูกหลานของกลุ่มกบฏเรือที่หลบหนีมาตั้งรกรากเมื่อปลายศตวรรษที่18กว่า200ปีผ่านไปพวกเขายังคงรักษาวิถีชีวิตเรียบง่ายและดำรงอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันบริสุทธิ์ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวการใช้ชีวิตบนเกาะอันห่างไกลและโดดเดี่ยวที่สุดแห่งหนึ่งของโลกติดตามได้ในอดัมส์ทาวน์เมืองหลวงที่โดดเดี่ยวที่สุดในมหาสมุทรครับการบริโภคอาหารทะเลอาจมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของโลหะหนักเช่นปรอดสารหนูแคดเมียมและตะกั่วซึ่งส่งผลเสียต่อสมองได้เพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยQuality Omega 3 Norway Daily คือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดสรรและตรวจสอบความบริสุทธิ์ทำให้คุณได้รับโอเมก้า 3 เพื่อการดูแลสมองอย่างมั่นใจและปราศจากสารปนเปื้อนสนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ quality.asia/abdul-mystery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับอดัมส์ทาวน์คือเมืองหลวงและชุมชนเพียงแห่งเดียวของหมู่เกาะพิทแคนซึ่งเป็นดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักรในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ตัวเกาะเป็นเกาะภูเขาไฟขนาดเล็กมีความยาวประมาณ 3.2 กิโลเมตรและกว้าง 1.6 กิโลเมตรที่ตั้งของมันห่างไกลอย่างยิ่งโดยอยู่ห่างจากเกาะมังการเรวาในเฟรนช์โพลินีเซียไปทางตะวันตกราว688กิโลเมตรห่างจากเกาะอีสเตอร์ 1,929 กิโลเมตรและห่างจากโอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานบริหารถึง 5,310 กิโลเมตรทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในชุมชนที่โดดเดี่ยวที่สุดในแปซิฟิกประชากรทั้งหมดของหมู่เกาะพิทแคนคือประชากรของอดัมส์ทาวน์นั่นเองข้อมูลประมาณการล่าสุดในปี 2025 ระบุว่ามีเพียง 50 คนทำให้ที่นี่เป็นดินแดนที่มีประชากรน้อยที่สุดในโลกและเป็นเมืองหลวงที่มีประชากรน้อยเป็นอันดับ 3 รองจากคิงเอ็ดเวิร์ดพอยต์และวาติกันในอดีตประชากรเคยสูงสุดที่233คนในปี 1937 แต่ได้ลดลงอย่างต่อเนื่องจากการอพยพไปยังออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ข้อมูลปี 2020 มี 45 คนโดยมีกำลังแรงงานเพียง 31 คนในข้อมูลปี 2014 และมีการคาดการณ์ว่าภายในปี 2045 อาจเหลือประชากรเพียง 3 คนหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้รัฐบาลพิทแคนจะพยายามดำเนินแผนฟื้นฟูประชากรตั้งแต่ปี 2014 เพื่อดึงดูดผู้อพยพใหม่แต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จนักเนื่องจากความโดดเดี่ยวทางภูมิศาสตร์ที่ทำให้การเข้าถึงยากลำบากและขาดโอกาสทางเศรษฐกิจจุดเริ่มต้นของชุมชนนี้ย้อนกลับไปในภารกิจของเรือ HMS Bounty แห่งราชนาวีอังกฤษที่เดินทางสู่แปซิฟิกใต้เพื่อเก็บต้นสาเกของตาฮิติไปปลูกในแคริบเบียนกัปตันวิลเลียมไบรท์ผู้บังคับบัญชาเรือใช้วิธีการปกครองที่เข้มงวดสร้างความไม่พอใจแก่ลูกเรือจนนำไปสู่การกบฏโดยเฟรเชอร์คริสเตียนและพรรคพวกรวม9คนพวกเขายึดเรือและขับไล่กัปตันไบรท์พร้อมกับลูกเรือที่พักดี18คนลงเรือเล็กซึ่งกัปตันไบรท์สามารถนำทางเรือเล็กนั้นเป็นระยะทางกว่า 6,700 กิโลเมตรไปยังติมอร์ได้สำเร็จถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จด้านการเดินเรือครั้งประวัติศาสตร์หลังจากการกบฏกลุ่มกบฏ9คนได้ค้นหาที่หลบซ่อนและมุ่งหน้ามายังเกาะพิทแคนพวกเขาตั้งรกรากที่นี่พร้อมกับชายชาวตาฮิติ6คนหญิงชาวตาฮิติ11คนและเด็กหญิงอีก1คนอย่างไรก็ตามความขัดแย้งเรื่องความสัมพันธ์กับสตรีชาวโพลินีเซียนได้นำไปสู่ความรุนแรงการฆาตกรรมและโรคภัยจนสมาชิกส่วนใหญ่เสียชีวิตในเวลาไม่กี่ปีเหลือเพียงจอห์นอดัมส์เป็นกบฏคนสุดท้ายที่รอดชีวิตซึ่งต่อมาเขาได้รับนิรโทษกรรมจากอังกฤษในปี 1814 บนเกาะแห่งนี้อดัมส์ได้วางรากฐานกฎเกณฑ์และวิถีชีวิตตามหลักคริสเตียนเขาสอนการอ่านเขียนความเชื่อทางศาสนาและการจัดการทรัพยากรเกษตรในพื้นที่จำกัดพัฒนาชุมชนจนกลายเป็นที่มาของอดัมส์ทาวน์
ในปัจจุบันประชากรมากกว่า 60% บนเกาะคือลูกหลานสายตรงจากกลุ่มกบฏและชาวตาฮิติในยุคบุกเบิกด้วยประชากรที่จำกัดทำให้ลูกหลานหลายคนแต่งงานภายในเครือญาติซึ่งนำไปสู่ปัญหาสุขภาพทางพันธุกรรมเช่นอัตราการพบโรคหอบหืดและเบาหวานที่สูงในชุมชนแม้บางครั้งจะมีผู้ย้ายถิ่นฐานใหม่เข้ามาเช่นซามูเอล รัสเซล วอร์เรนชาวอเมริกันที่มาถึงในปี 1970 และลูกหลานของเขายังคงอาศัยอยู่ที่นี่ทุกวันที่ 23 มกราคมชาวอาดัมส์ทาวน์จะเฉลิมฉลองวันบาวตี้เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์กบฏบนเรือ HMS Bounty ในปี 1789 ซึ่งเป็นวันที่บรรพบุรุษของพวกเขาเฝ้าดูเรือถูกเผาทำลายเมื่อ 235 ปีก่อนแม้ในอดีตกองทัพเรืออังกฤษจะค้นหากลุ่มกบฏไม่พบแต่ปัจจุบันลูกหลานของพวกเขากลับรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ผ่านพิธีการต่างๆเช่นการจุดไฟเผาแบบจำลองเรือการแข่งขันกีฬาและการรับประทานอาหารร่วมกันในปี 2025 กษัตริย์ชาร์ลส์ได้ส่งข้อความอวยพรถึงนายกเทศมนตรีไซมอนยังโดยชื่นชมความพยายามของดินแดนพ้นทะเลแห่งนี้ในการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการจัดตั้งเขตอนุรักษ์ทางทะเลของเกาะพิทแคนซึ่งครอบคลุมพื้นที่ 841,910 ตารางกิโลเมตรเขตนี้ห้ามการประมงเชิงพาณิชย์เพื่อปกป้องสัตว์ใกล้สูญพันธุ์และระบบนิเวศแนวปะการังและดึงดูดนักวิจัยโดยในปี 2023 เขตอนุรักษ์นี้ได้รับรางวัลในฐานะหนึ่งในเขตอนุรักษ์ทางทะเลที่ดีที่สุดและยังได้รับการยกย่องเป็นเขตอนุรักษ์ฉลามระดับโลกด้วยวันบาวตี้ถือเป็นวันหยุดราชการของเกาะพิทแคนขณะที่บนเกาะนอร์ฟอล์กซึ่งประชากรเกือบครึ่งหนึ่งสืบเชื้อสายมาจากชาวพิทแคนจะเฉลิมฉลองในวันที่ 8 มิถุนายนเพื่อระลึกถึงวันที่บรรพบุรุษอพยพย้ายถิ่นฐานมาถึงในปี 1856 เนื่องมาจากปัญหาประชากรล้นเกาะและทรัพยากรในอดีตความโดดเดี่ยวทางภูมิศาสตร์ของเกาะพิทแคนทำให้การสื่อสารและการขนส่งสินค้าต้องพึ่งพาเรือบรรทุกที่มาถึงเพียงไม่กี่ครั้งต่อปีเกาะแห่งนี้ไม่มีสนามบินหรือท่าเรือขนาดใหญ่การเดินทางเข้าถึงต้องอาศัยเรือผ่านอ่าวบาวตี้ซึ่งเป็นอ่าวตื้นและเต็มไปด้วยแนวปะการังอันตรายโดยจำเป็นต้องใช้เรือเล็กเพื่อเทียบฝั่งจากนั้นผู้โดยสารและสินค้าจะถูกขนส่งขึ้นเนินผ่านถนนสายหลักที่ชื่อว่า The Hill of Difficulty ถนนสายนี้เชื่อมระหว่างท่าเรือในอ่าวบาวตี้กับเมืองอาดัมส์ทาวน์ที่ตั้งอยู่บนเนินเขามีความยาวประมาณครึ่งกิโลเมตรและต้องไต่ระดับความสูงขึ้นไป70 เมตรตามเส้นทางที่ผู้ก่อการในอดีตแกะสลักไว้บนหน้าผาความชันและภูมิประเทศที่ขรุขระทำให้การสัญจรเป็นไปอย่างยากลำบากอย่างไรก็ตามหลังจากการนำเสนอเรื่องราวของเกาะผ่านสื่อระดับโลกทำให้การท่องเที่ยวเกาะพิทแคนประกาศเพิ่มการเดินเรืออีก6รอบในตารางปี 2025 ด้วยเรือ MV Silver Supporter ซึ่งให้บริการระหว่างเกาะมังการเวาและเกาะพิทแคนการเพิ่มรอบเรือนี้ถือเป็นโอกาสที่หาได้ยากสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปยังหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ห่างไกลที่สุดในโลกเพื่อสำรวจสภาพแวดล้อมและวัฒนธรรมเฉพาะตัวของเกาะชาวเกาะในปัจจุบันซึ่งมีประมาณ47คนในปี 2025 และส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุดำรงชีพด้วยผลไม้ผักและอาหารทะเลบนเกาะแต่ยังคงต้องพึ่งพาอาหารกระป๋องที่ขนส่งมาทางเรือทุก3 เดือนที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่สร้างอย่างเรียบง่ายเกาะนี้มีโรงเรียนสำหรับนักเรียนถึงอายุ12 ปีโดยใช้หลักสูตรของนิวซีแลนด์ส่วนการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต้องเดินทางไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์แต่ปัจจุบันเกาะแห่งนี้ไม่มีเด็กในวัยเรียนอีกแล้วซึ่งสะท้อนปัญหาการย้ายถิ่นของคนรุ่นใหม่ระบบไฟฟ้าของชุมชนยังคงอาศัยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลเป็นหลักโดยเปิดใช้งานระหว่าง 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวันเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงนำเข้าอย่างไรก็ตามเกาะกำลังเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานหมุนเวียนโดยบ้านเรือนทุกหลังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งสามารถผลิตไฟฟ้าได้มากกว่า 95% ของความต้องการในครัวเรือนและมีเป้าหมายเปลี่ยนไปใช้พลังงานแสงอาทิตย์เต็มรูปแบบชุมชนอาดัมส์ทาวน์ขาดแหล่งน้ำจืดถาวรและต้องอาศัยน้ำพุตามฤดูกาลจึงใช้วิธีเก็บน้ำฝนเป็นหลักบ้านทุกหลังใช้หลังคาแผ่นเหล็กเพื่อรวบรวมน้ำฝนไว้ในถังเก็บส่วนตัวโดยมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย 1,543 มิลลิเมตรต่อปีและในปี 2021 ได้มีการติดตั้งระบบแยกเกลือออกจากน้ำขนาดเล็กไว้เป็นระบบสำรองด้านการแพทย์ก่อนปี 1944 เกาะนี้ไม่มีบุคลากรการแพทย์ถาวรจนกระทั่งองค์กร Seventh Day Adventist Church ได้ส่งพยาบาลมาประจำการ
ปัจจุบันมีแพทย์ประจำเกาะในสัญญา 6-12 เดือนและสามารถส่งต่อผู้ป่วยไปยังตาฮิติหรือนิวซีแลนด์ได้ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าในอีกประมาณ 5 ปีข้างหน้าประชากรราว 80% บนเกาะจะมีอายุเกิน 65 ปีทำให้การจัดบริการดูแลผู้สูงอายุกำลังกลายเป็นภารกิจสำคัญอันดับต้นเศรษฐกิจของอดัมส์ทาวน์ถูกนิยามว่าเป็นเศรษฐกิจแบบนาโนเนื่องจากมีประชากรเพียง 50 คนและมีวัยทำงานน้อยมากประกอบกับการเข้าถึงเกาะที่ทำได้ยากในอดีตพิทแคนเคยมีรายได้จากการจำหน่ายสแตมป์และเหรียญสะสมแต่เมื่อรายได้ส่วนนี้ลดลงรัฐบาลจึงต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากสหราชอาณาจักรตั้งแต่ปี 2004 บนเกาะจึงไม่มีปัญหาการว่างงานเพราะทุกคนสามารถทำงานในบริการสาธารณะหรือโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนอย่างไรก็ตามปัจจุบันรายได้หลักของภาคเอกชนมาจากการจำหน่ายน้ำผึ้งคุณภาพสูงที่ปราศจากโรคโดยมี 8-12 ครอบครัวที่ดูแลรังผึ้งประมาณ 150-200 รังน้ำผึ้งที่ได้จะไม่ผ่านการพาสเจอไรซ์และถูกส่งออกราว 60-70% ของผลผลิตทั้งหมดหรือเฉลี่ย 700-800 กิโลกรัมต่อปีผึ้งบนเกาะเป็นสายพันธุ์อิตาเลียนที่ถูกนำเข้ามาในปี 1978 และ 1992 ต่อมาในปี 1998 กรมพัฒนาการระหว่างประเทศของสหราชอาณาจักรได้สนับสนุนโครงการเลี้ยงผึ้งอย่างจริงจังผลการวิเคราะห์พบว่าประชากรผึ้งที่นี่ปลอดโรคที่สุดแห่งหนึ่งในโลกและน้ำผึ้งมีคุณภาพสูงเป็นพิเศษจนสามารถจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าและได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในน้ำผึ้งเชิงพาณิชย์ที่หายากและมีคุณภาพดีที่สุดในโลกนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าผึ้งที่นี่มีนิสัยใจเย็นทำให้การส่งออกราชินีผึ้งที่มีชีวิตกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ซึ่งช่วยสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับชาวเกาะที่อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทรแปซิฟิก